สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สารแหน่สตอรี่ท่านผู้ชมครับในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติการช้อปปิ้งเคยถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ของนันทนาการเป็นกิจกรรมบำบัดความเครียดเป็นการเดินทอดน่องตากแอร์เย็นฉ่ำในวันหยุดสุดสัปดาห์ปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสินค้าสวยงามตรงหน้าแต่อนิจจาครับโลกแห่งทุนนิยมและระบบ KPI ได้พรากความสุนทรีเหล่านั้นไปจากพวกเราหมดสิ้นในยุคปัจจุบันห้างสรรพสินค้าไม่ได้เป็นทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์สำหรับผู้บริโภคอีกต่อไปแต่มันได้ถูกแปลสภาพเป็นสมรภูมิรบที่เต็มไปด้วยพนักงานขายที่ถูกฝึกฝนวิทยายุทธ์มาอย่างหนักหน่วงเพื่อประกบติดลูกค้าประหนึ่งบอดี้การ์ดอารักขาประธานาธิบดีสำหรับคนยุคนี้โดยเฉพาะชาวอินโทรเวิร์ตผู้รักความสงบการเผชิญหน้ากับพนักงานที่พุ่งเข้าชาร์จพร้อมคำว่าสอบถามได้นะคะมันสร้างความอึดอัดระดับไมเกรนขึ้นสมองวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเกาะติดภารกิจเอาชีวิตรอดของ4สายลับช้อปปิ้งที่ต้องฝ่าด่านหฤโหดในห้างสรรพสินค้าตั้งแต่ด่านสบตาด่านเงาตามตัวด่านป้ายยาไปจนถึงด่านสัมผัสมรณะเตรียมอาวุธสูดหายใจลึกๆและตั้งสติให้มั่นบุกสมรภูมิกันเลยครับด่านแรกครับความจริงแล้วเฟิร์สตั้งใจจะมาเดินดูทีวีเครื่องใหม่เปรียบเทียบสเปคเงียบๆก่อนตัดสินใจซื้อแต่ภาพตรงหน้าทำเอาปลายเท้าของเขาต้องเบรกเอียดจนพื้นรองเท้าแทบไหม้พนักงานแบรนด์ต่างๆยืนเรียงหน้ากระดานนับ10ชีวิตเฟิร์สพยายามก้มหน้าก้มตาทำเป็นดูดกาแฟเพื่อหลบสายตาแต่ดวงตาทั้ง10คู่ล็อกเป้าหมายหันขวับตามทุกการขยับตัวของเฟิร์สอย่างพร้อมเพรียงประหนึ่งถูกตั้งโปรแกรมไว้เฟิร์สรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเนื้อวากิว A5 เกรดพรีเมียมที่หลงฝูงเดินเข้าไปในทุ่งหญ้าสวรรค์และกำลังถูกไฟไทเกอร์จ้องตะปบความอึดอัดพุ่งทะลุปรอดหยาดเหงื่อเย็นเฉียบไหลหยดลงมาตามขมับความกดดันระดับนี้ทะลวงกำแพงอินโทรเวิร์ตกระจุยครับเฟิร์สทนรับแรงกดดันจากสายตาพิฆาตไม่ไหวไม่กล้าแม้แต่จะเดินเข้าไปแตะขอบทีวีเขาตัดสินใจสวมวิญญาณราชาเพลงป๊อปถอยหลังมูนวอล์กอย่างแนบเนียนแล้วสับขาถอยทับหนีออกจากโซนไปทันทีภารกิจเลเวล1เฟิร์สขอยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มสู้ครับมาดูผู้รอดชีวิตรายที่2ครับพลอยสายลับสาวผู้หลงไหลการตกแต่งบ้านเธอแวะมาโชว์รูมเพื่อหาแรงบันดาลใจในการจัดห้องรับแขกใหม่เธอแค่ต้องการความเงียบสงบในการจินตนาการภาพโซฟาตัวนี้วางอยู่ในบ้านของเธอแต่ความสงบคือสิ่งล้ำค่าที่หาไม่ได้ในที่แห่งนี้ครับพลอยได้ทำการอัญเชิญวิญญาณตามติดมาโดยไม่รู้ตัวพนักงานขายเดินตามหลังพลอยในระยะประชิดชนิดที่ว่าถ้าพลอยเบรกกระทันหันคือจมูกชนท้ายทอยแน่นอนที่สำคัญคือเขาไม่พูดอะไรเลยครับยืนยิ้มเป็นจระเข้สตั๊บพลอยเดินพนักงานเดินพลอยหยุดพนักงานหยุดพลอยเริ่มใช้ยุทธวิธีหลบหลีกเธอเดินวนรอบเตียงนอนคิงไซส์3 รอบเพื่อสลัดเงาแต่พนักงานก็ล็อกเป้าหมายเดินโคจรตามเป็นดาวเทียมที่ซิงค์สัญญาณกับโลกเป๊ะๆพลอยเดินซิกแซกผ่านโซนห้องครัวพนักงานก็ซิกแซกตามประหนึ่งเงาตามตัวความอึดอัดเริ่มก่อตัวม้วนเป็นพายุทอร์นาโดในใจพลอยทนไม่ไหวอีกต่อไปเธอตัดสินใจกึ่งเดินกึ่งวิ่งหนีขึ้นบันไดเลื่อนเพื่อหนีไปโซนชั้น2พลอยถอนหายใจนึกว่าสลัดหลุดแต่เมื่อเธอหันหลังกลับไปมองพระผู้เป็นเจ้าพนักงานสูทเทาคนเดิมตามมายืนอยู่บนบันไดเลื่อนขั้นที่ต่ำกว่าพลอยแค่1 ขั้นระยะห่างเพียงไม่กี่เซนติเมตรเขาชะโงกหน้ายิ้มอ่อนๆมือถือ iPad แนบอกและจ้องหน้าพลอยตามไม่กระพริบเจอช็อตนี้เข้าไปพลอยขนลุกสู้สั่นไปถึงกระดูกสันหลังครับความอยากแต่งบ้านติดลบกลายเป็น0ทันทีที่ก้าวพ้นบันไดเลื่อนพลอยไม่สนเฟอร์นิเจอร์อะไรอีกแล้วเธอพุ่งตัวเปิดประตูหนีไฟวิ่งลงบันไดหนีเตลิดออกจากห้างไปเรียบร้อยครับภารกิจเลเวล2ลูกค้าหนีตายไปพร้อมกับยอดขายที่ศูนย์เปล่าเพื่อความครอบคลุมทุกมิติการเอาชีวิตรอดเรามารับชมผู้รอดชีวิตรายที่3ครับพี่ท็อปหนุ่มกล้ามโตผู้หลงเข้ามาในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยโซนเครื่องสำอางชั้นจีโซนที่สว่างที่สุดหอมที่สุดและอันตรายที่สุด
พี่ท็อปกำกระดาษโน้ตที่จดชื่อเซรั่มของคุณแม่ไว้แน่นเขาตั้งใจจะเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์ซื้อแล้วรีบกลับแต่ในโซนนี้ไม่มีคำว่าเดินผ่านเงียบๆครับทันทีที่กลิ่นอายความสับสนของพี่ท็อปลอยไปเตะจมูก BA ตัวแม่ประจำเคาน์เตอร์สัญชาตญาณนักล่าก็ถูกปลุกขึ้นเธอหันขวับล็อกเป้าหมายและชักขวดน้ำหอมเทสเตอร์ออกมาจากซองปืนที่เอวอย่างรวดเร็วราวกับคาวบอยดวลปืนในยุคคาวบอยตะวันตกสวัสดีค่ะคุณผู้ชายรับน้ำหอมกลิ่นใหม่ล่าสุดไปลองเทสไหมคะกลิ่นนี้ฉีดแล้วสปอร์ตแมนดึงดูดสาวๆจนต้องเหลียวหลังเลยนะคะอุ๊ยหน้าคุณผู้ชายดูแห้งๆนะคะสนใจรับมาสก์หน้าทองคำแท้ 24K ไปลองเพิ่มไหมคะวันนี้จัดโปรโมชั่นซื้อ3แถม1ซื้อเซตนี้แถมกระเป๋าเครื่องสำอางใบเบิ่มเริ่มเลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวหนูสวอชสีรองพื้นให้ดูที่หลังมือนะพายุโปรโมชั่นสาดกระหน่ำใส่พี่ท็อปแบบคอมโบเซตยังไม่ทันที่พี่ท็อปจะได้บอกว่ามาซื้อของให้แม่พี่ท็อปหลังชนกำแพงต้องงัดแผนฉุกเฉินเอาชีวิตรอดเขาแกล้งจามชุดใหญ่แล้วดัดเสียงอู้อี้บอกว่าฮัชชี่โอ้ยโทษทีครับน้องพี่เป็นภูมิแพ้กลิ่นวานิลาขั้นรุนแรงได้กลิ่นแล้วผื่นจะขึ้นหน้าจะบวมพี่ต้องรีบไปโรงพยาบาลแล้วขอตัวนะครับพี่ท็อปใช้ข้ออ้างโรคภูมิแพ้ทิพย์สะบัดแขนหลุดรอดมาได้แล้ววิ่งหนีออกจากห้างไปพร้อมกับรองพื้น5สีบนหลังมือครับลืมไปเลยว่าต้องซื้อของให้แม่ภารกิจเลเวล3หนีตายพร้อมคราบรองพื้นและนี่คือบอสไฟท์ด่านสุดท้ายที่พรากวิญญาณนักช็อปมันนักต่อนนักจูนผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายเธอเดินเข้ามาในโซนที่ดูไร้สิ่งมีชีวิตเงียบสงบปลอดภัยจูนสำรวจพื้นที่แล้วพบว่าไม่มีพนักงานสักคนยืนอยู่จูนตายใจครับคิดว่าทางสะดวกสวรรค์ของอินโทรเวิร์ตมาถึงแล้วเธอจึงลดการป้องกันตัวลงทันทีที่ปลายนิ้วของจูนแตะโดนสินค้าปุ๊บเซ็นเซอร์นินจาตรวจจับการสัมผัสก็ทำงานปั๊บพนักงานขายที่ซุ่มพรางตัวอยู่หลังเสาพุ่งสไลด์ตัวโผล่พรวดขึ้นมาประชิดตัวจูนประหนึ่งนินจาโคโนฮะที่ลอบสังหารเป้าหมายพร้อมกระแทกเสียงทะลุโสตประสาทว่าสอบถามได้นะคะคุณพี่รุ่นนี้เพิ่งนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะคุณพี่ลดพิเศษ 10% หมุนแล้วมีเพลงคุกกี้เสียงไทยเวอร์ชั่นคลาสสิกด้วยนะคะงานไม้แฮนด์เมดแท้รับไปเลยสักกล่องไหมคะให้หนูห่อของขวัญให้เลยไหมคะจูนโดนต้อนจนมุมครับจูนหยิบสมาร์ทโฟนหน้าจอดำสนิทขึ้นมาแนบหูครับacting ตุ๊กตาทองคำสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมกำลังจะเริ่มขึ้นจูนแกล้งคุยโทรศัพท์ทิปด้วยเสียงดังฟังชัดจัดเต็มทุกอารมณ์ดราม่าฮัลโหลแม่หนูอยู่ห้างแม่หนูขอยืมเงินแม่สัก20,000สิตอนนี้หนูช็อตหนักมากบัตรเครดิตหนูโดนอายัดหมดแล้วรูดไม่ผ่านเลยสักใบวงเงินเต็มทะลุเพดานหมดแล้วเนี่ยเมื่อเช้าเจ้านีโนระบบก็เพิ่งมาสาดสีหน้าห้องพักหนูโดนตัดน้ำตัดไฟแล้วด้วยข้าวยังไม่ได้ตกถึงท้องเลยแม่เอ๊ะหรือหนูจะเอาไตไปขายดีแม่ทันทีที่คาถาศักดิ์สิทธิ์คำว่าไม่มีตังค์และหนี้สินล้นพ้นตัวดังเข้าหูพนักงานนินจาชะงักกึกเบรกตัวโกงระบบประมวลผลลูกค้าศักยภาพในสมองพนักงานเออเรอร์ทันทีรอยยิ้มจางหายสลายตัวไปในอากาศพนักงานหาทางลงอย่างไวครับขวาไม้ขนไก่มาปัดฝุ่นอากาศแล้วสวมวิญญาณไมเคิลแจ็คสันมูนวอล์กถอยหลังกลับไปซ่อนตัวหลังเสาประหนึ่งไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจูนแอบเหล่มองหางตาแล้วยิ้มกริ่มอย่างผู้ชนะคราวนี้แหละครับจูนได้เดินหยิบจับสินค้าพลิกดูป้ายราคาเปรียบเทียบดูสินค้าได้อย่างสบายใจโดยไม่มีใครกล้าเสนอหน้ามาสอบถามได้นะคะอีกเลยจบภารกิจครับทุกท่านครับจากเหตุการณ์ทั้งหมดเราเข้าใจดีครับว่าพนักงานขายทุกคนต่างก็มีหน้าที่มีเป้าหมายยอดขายและมี KPI ที่ค้ำคออยู่การกระตือรือร้นและใส่ใจลูกค้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและน่ายกย่องในงานบริการครับแต่เราต้องทำความเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปในยุคดิจิตอลด้วยครับลูกค้าในยุคนี้โดยเฉพาะชาวอินโทรเวิร์ตทั้งหลาย
สิ่งที่ลูกค้าเหล่านี้ต้องการเมื่อมาเดินห้างไม่ใช่พนักงานที่คอยท่องสคริปต์บรรยายสรรพคุณทุกวินาทีหรือเดินตามประกบติดประหนึ่งบอดี้การ์ดคุมนักโทษแต่พวกเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวและเวลาในการสัมผัสของจริงทดลองใช้งานและซึมซับบรรยากาศอย่างเงียบๆครับการที่พนักงานพุ่งเข้าชาร์จทันทีที่ลูกค้าเอื้อมมือจับของหรือการเดินจ้องตาไม่กระพริบนอกจากจะไม่ช่วยให้คุณปิดการขายได้แล้วมันคือการโยนความอึดอัดใส่หน้าลูกค้าและเป็นการไล่ให้ลูกค้าเดินออกจากร้านคุณเพื่อไปนอนกดสั่งซื้อของชิ้นเดียวกันนั้นผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ที่บ้านแทนครับไร้สารแนส่งท้ายสุดยอดวิชาการขายในยุคนี้คือคาถาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับไม่ต้องกดดันไม่ต้องพุ่งชาร์จหน้าตั้งหรือเดินตามติดเป็นเงาตามตัวให้ลูกค้าหลอนเชื่อเถอะครับว่าถ้าเขาสนใจหรือมีคำถามเดี๋ยวเขาจะหันไปส่งสายตาเรียกคุณพี่มาสอบถามเองแหละครับบางทีลูกค้าเขาตัดสินใจมาจากบ้านแล้วแค่ขอมาลองจับดูของจริงแล้วเตรียมจะบอกให้พนักงานหยิบของใหม่เพื่อไปจ่ายตังค์เลยแท้ๆแต่พอปลายนิ้วของลูกค้าแตะปุ๊บพนักงานดันพุ่งชาร์จเข้ามาถามปั๊บจากที่กำลังจะควักบัตรเครดิตจ่ายเงินกลายเป็นสะดุ้งวางของลงแล้วเดินหนีออกจากร้านไปเลยทันทีความหวังดีที่มากเกินไปอาจจะทำพังทั้งบรรยากาศและพังทั้งยอดขายแบบไม่รู้ตัวนะครับคุณพี่ ใครเคยเจอประสบการณ์พนักงานขายพุ่งชาร์จจนอึดอัดอยากหนีกลับบ้านหรือใครมีวิทยายุทธ์ในการหลบหลีกเด็ดๆเนียนๆแบบจูนคอมเมนต์มาแชร์ความวายป่วงกันได้เลยนะครับใต้คลิปนี้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไร้สารแหน่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดภารกิจสารแหน่ล้วงลึกอินไซต์สังคมแบบนี้อีกภารกิจเสร็จสิ้นเลิกแถว